บางครั้งจังหวะในชีวิตของเราก็ถูกขับเคลื่อนจากแรงบันดาลใจเล็กๆให้ทำบางสิ่งบางอย่างและกลายมาเป็นผลลัพธ์ที่เปลี่ยนมุมมองของเราไปตลอดกาลครั้งนี้แรงบันดาลใจในการออกเดินทางของเต้ยก็คือหนังสือที่ชื่อว่าสังฆทาน323วัด4จังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นหนังสือที่เล่าเกี่ยวกับการช่วยเหลือพระและคุณครูในภาคใต้ด้วยการถวายสังฆทานที่ทำมาแล้วกว่า20ปีตั้งแต่ที่เกิดสถานการณ์ความไม่สงบมีบทสัมภาษณ์ของพระอาจารย์รูปหนึ่งเป็นประโยคสั้นๆแต่สะกิดใจตัวเองบอกไม่ถูกท่านบอกว่า4จังหวัดชายแดนภาคใต้มีความลำบากตกอยู่ในสถานการณ์ที่วิตกกังวลหวาดระแวงเป็นทุกข์แต่ละคำที่ประกอบรวมกันไม่มีคำไหนเลยที่รู้สึกว่าอยู่สบายและมีความสุขถ้าชีวิตจะอุ่นใจความปลอดภัยต้องมีเป็นพื้นฐานแล้วแบบนี้พวกท่านอยู่กันยังไงแล้วความช่วยเหลือในรูปแบบของการถวายสังฆทานทำยังไงช่วยพวกท่านได้แค่ไหนแต่อยากรู้และอยากให้ทุกคนดูไปพร้อมๆกันค่ะเป็นโครงการที่วัดพระธรรมกายจัดขึ้นมาภายใต้การดำริของหลวงพ่อธรรมชโยเตยเลยขอทางวัดถ่ายทำให้ทุกคนดูตั้งแต่ขั้นตอนแรกที่จะไปคือการขนของนี่เรียกว่าโรงครัว71ปีที่จะเป็นโกดังเก็บของแห้งต่างๆมาม่าขนมวุ้นเส้นอาหารกระป๋องพระและโยมกว่า10ชีวิตช่วยกันขนขึ้นรถ10ล้ออย่างคล่องแคล่วของหนักไว้ข้างล่างของเบาไว้ข้างบนพอจัดเรียบร้อยก็สามารถขนได้เยอะมากขึ้นประมาณเกือบชั่วโมงก็แล้วเสร็จเตยมีโอกาสได้คุยกับพระอาจารย์บุญเอื้อนที่มานำขนของท่านบอกว่าทายธรรมส่วนหนึ่งได้จัดซื้อใหม่แต่พวกอาหารแห้งต่างๆได้รวบรวมจากการตักบาตรใหญ่ทั่วไทยเช่นตักบาตร10,000 รูปที่โคราชแสดงว่าถ้าเราได้ไปตักบาตรที่นั่นก็หมายถึงเราได้ช่วยเหลือพระที่ภาคใต้ไปด้วยจัดเป็นประจำทุกเดือนแต่ในช่วงโควิดที่ผ่านมาก็เป็นเดือนเว้นเดือนเพราะจัดตักบาตรไม่ได้โดยจะเวียนไปใน4จังหวัดคือยะลาปัตตานีนาราธิวาสและสงขลาเพราะจะได้เฉลี่ยอยากให้ญาติโยมได้ร่วมบุญทั่วถึงโยมในจังหวัดนั้นได้ถวายภัตตาหารและต้อนรับพระในอีก3จังหวัดและคำถามสุดท้ายที่ทดสอบว่าหูของตัวเองยังดีอยู่เพราะฟังสำเนียงแล้วใช่แน่ผมพี่เป็นคนชุมพรโดยกำเนิดลุงคนขับรถบอกว่าขนตั้งแต่วันนี้เพราะกว่าจะเดินทางถึงประมาณ 1,200 กิโลเมตรใช้เวลาถึง3วันค่อยๆไปของช้าได้แต่ชีวิตคนเป็นอะไรไปหาใหม่ไม่ได้แพ็คเสร็จก็ได้เวลาออกเดินทางแล้วบ๊ายบายมึงไปก่อนนะก่อนวันเดินทางไปเตยคิดกลับไปกลับมาว่าเราตัดสินใจถูกไหมเพราะได้เห็นความรุนแรงในหน้าข่าวบ่อยๆและห่วงในความปลอดภัยแต่ก็ปลอบใจตัวเองว่าเราจะไม่เป็นอะไรเป็นการเปิดโอกาสให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ทำหน้าที่ของท่านเต็มที่ด้วยจากสนามบินดอนเมืองมาลงสนามบินนราธิวาสใช้เวลาประมาณ1 ชั่วโมงครึ่งไม่น่าเชื่อเลยว่าจะได้มาจังหวัดที่แทบจะอยู่ล่างสุดของด้ามขวานไทยได้เห็นทะเลตั้งแต่เครื่องลงแต่ได้ติดต่อขอพักที่ศูนย์อบรมเยาวชนบ้านร่มเย็นที่พระอาจารย์ที่รู้จักกันมานานท่านดูแลอบรมเยาวชนอยู่ที่นี่โดยมีน้องที่ศูนย์ขับ2 แถวคันเล็กๆมารับพอถึงบ้านร่มเย็นพระอาจารย์และพี่ๆที่ศูนย์ได้เตรียมอาหารใต้ไว้ต้อนรับพวกเราหลายอย่างทั้งปลาทอดแกงเหลืองน้ำพริกกะปิผัดผักตั้งแต่คำแรกถึงคำสุดท้ายเป็นรสชาติเครื่องเทศที่เผ็ดเข้มข้นอร่อยมากค่ะระหว่างที่ทานอาหารพระอาจารย์มาพูดคุยกับเราว่าอยากจะทำอะไรกันบ้างพร้อมแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวถ้าเราอยากจะไปสุขีรินมีธรรมชาติที่สวยงามทรัพยากรธรรมชาติอย่างทองยังสามารถร่อนกันได้อยู่ที่นี่อยากจะไปกราบพระที่ไหนหรือลองเมนูดังแถวนี้อย่างลิ้นจี่โซดาก็พากันไปได้สุขีรินเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากหากเวลาเอื้ออำนวยจากงานถวายสังฆทานเราจะพากันไปหลังจากกินข้าวเสร็จเราได้ไปสักการะพระพุทธรูปสำคัญของเมืองที่ใหญ่ที่สุดในภาคใต้คือพระพุทธทักษิณมิ่งมงคลที่พุทธมณฑลแห่งเดียวของภาคใต้ทุกครั้งที่ไปที่ไหนสิ่งหนึ่งที่จะไม่ลืมอธิษฐานคือขอให้พระพุทธศาสนาที่นี่คงอยู่ตลอดไปขอบารมีของพระพุทธองค์คุ้มครองพื้นที่แห่งนี้ด้วยเถิดถนนที่นี่ดีมากรถไม่เยอะและวิว2 ข้างทางที่ยังคงมีต้นไม้ใหญ่หนาแน่น
ต่างจากสายอีสานที่เตยเดินทางบ่อยๆที่ส่วนใหญ่เป็นปั๊มห้างร้านมากมายขับไปสักพักจะมีการตั้งด่านเป็นระยะที่ไม่ได้เน้นเรื่องการตรวจแอลกอฮอล์น่าจะเป็นในเรื่องของความปลอดภัยมากกว่าเรามายังสถานที่พักผ่อนหย่อนใจของคนที่นี่เรียกว่าหาดนาราทัศน์แม้ว่าจังหวัดนี้จะต้องอยู่กันอย่างระแวงระวังแต่ธรรมชาติที่สวยงามยังคงปลอบประโลมใจให้เราร่มเย็นอยู่เสมอเหมือนจะบอกว่ายังมีเราอยู่ที่นี่เตยมีโอกาสได้พูดคุยกับพระอาจารย์ท่านเป็นเรื่องเป็นราวถามถึงสถานการณ์ใน4จังหวัดตอนนี้ว่ายังรุนแรงเหมือนเดิมไหมหรือว่าดีขึ้นแล้วพอไม่ได้เห็นในหน้าข่าวมาสักพักและชาวพุทธที่นี่เป็นยังไงกันบ้างมีและยังมียังต่อเนื่องอยู่เลยยังมีการก่อเหตุความไม่สงบในพื้นที่อยู่ตลอดเวลาล่าสุดนี้เองก็ยังมีเหตุระเบิดนะครับแล้วก็ EOD ก็คือหน่วยที่กู้ระเบิดเนี่ยก็บาดเจ็บขาขาดทั้งสองข้างด้วยที่นี่ชาวพุทธมีประมาณ 10% ในทะเบียนบ้านแต่ว่าจริงๆมีแค่ 8% 2% ไปทำงานที่อื่นแต่ชื่อยังอยู่ที่นี่ส่วนใหญ่จะเป็นคนแก่และเด็กประถมพอขึ้นมัธยมต้นก็แยกย้ายกันไปเรียนที่อื่นเพื่อความก้าวหน้าบ้างได้ท่องโลกที่ใหญ่ขึ้นรวมถึงความปลอดภัยที่มากขึ้นด้วยเขาไปกันหมดแล้วทำไมหลวงพี่ยังอยู่ที่นี่ท่านบอกว่าเพราะเป็นบ้านเกิดของท่านอยากเอาความรู้ที่ได้จากการบวชมาช่วยดูแลเยาวชนที่นี่ให้เป็นคนดีส่วนเหตุการณ์ความรุนแรงที่ใกล้ตัวที่สุดที่เคยเจอคือคาร์บอมใกล้ๆสถานที่พักถัดไปเพียงบ้าน2 หลังจนกระจกแตกแต่คิดว่าด้วยบารมีของพระพุทธเจ้าปกปักรักษาจึงทำให้มีชีวิตรอดอยู่เขาจะมีพื้นที่ประจำที่เขาทำก่อเหตุการณ์อยู่เสมอเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะรู้ว่าตรงไหนที่เราไม่ควรไปเราจะรู้ว่าถ้าไปเส้นนี้ควรจะกลับเส้นไหนพระก็เป็นหนึ่งในเป้าหมายของผู้ไม่หวังดีเช่นเหตุการณ์ยิงเจ้าคณะอำเภอที่ออกข่าวใหญ่โตเหตุการณ์ก็คือเขาไปยิงวัดท่านติดตีนเขาและด้านตีนเขาเนี่ยไม่มีกำแพงวัดก็มีกลุ่มชายชะกันที่ช่วยใส่ชุดเหมือนทหารถือปืนยาวออกมาในช่วงที่เพิ่งทำวัดเย็นเสร็จก็ประมาณสักทุ่มเนาะประมาณ6 โมงครึ่งทุ่ม 1ประมาณเนี้ยท่านตั้งใจจะเดินไปต่อว่าอย่าเดินมาอย่างนี้มันน่ากลัวท่านคิดว่าคงจะเป็นทหารนะก็เลยจะเดินไปต่อว่าแต่พอไปยังไม่ทันถึงเลยคนที่เล่าก็คือคนที่อยู่ในพระที่อีกรูปหนึ่งที่อยู่ในการท่านเขายกปืนขึ้นมาทำให้ท่านตกใจรู้แล้วว่าไม่ใช่ทหารรีบหันหลังมาก็เลยเดินยิงเข้าหัวกลางหลังเลยกลางตรงที่หัวเนี่ยด้านหลังล้มลงไปเลยแล้วก็ยิงอีกรูปอีก2 รูปข้างหลังที่ยืนดูอยู่รูปที่เป็นอายุเยอะแล้วหลวงตาท่านโดนยิงที่ขาเลยทำให้ล้มลงทำให้อีกรูปหนึ่งที่ยืนอยู่โดนยิงกระหน่ำเสียชีวิตทับหลวงตาทำให้หลวงตารอดพอยิงปุ๊บเนี่ยก็เลยทำให้หน่วยความปลอดภัยที่ได้ยินเนี่ยรีบวิ่งมาเขาเลยต้องวิ่งออกมาท่านในอีกด้านหนึ่งมีรูปหนึ่งเนี่ยป่วยนอนอยู่ก็เลยปิดไฟนอนเร็วกินยาก็เลยได้ยินเสียงปืนเลยไม่กล้าออกมาแต่อีกรูปหนึ่งก็ป่วยเหมือนกันเป็นกุฏิเดียวซึ่งเป็นทางที่เขาวิ่งหนีเป็นโจรวิ่งหนีนะเปิดไฟอยู่ก็เลยล้อมกุฏิยิงเข้าไปในกุฏิมันเป็นกุฏิยกลอยเนาะแล้วเป็นพื้นไม้ที่มีร่องนะเห็นเลือดหยดลงพื้นด้านล่างเนี่ยก็คิดว่าเสียชีวิตแล้วก็เลยวิ่งหนีขึ้นเขาไปแต่รูปนั้นก็รอดเหมือนกันพระทั้งหมดย้ายออกจากวัดหมดเลยหลังจากเหตุการณ์นั้นพ่อเสียชีวิตไป2 รูปซึ่งเป็นเจ้าอำเภอกับพระลูกวัดที่เป็นพระสมุและด้วยความรุนแรงเช่นนี้หลายพื้นที่เสี่ยงอันตรายอย่างที่เห็นกันในข่าวทางราชการจึงขอร้องขอความเมตตาให้พระหยุดการบิณฑบาตแต่พระก็ต้องขบฉันทุกวันแล้วจะทำยังไงชาวบ้านจึงต้องทำอาหารไปวัดเองเกิดเป็นสิ่งที่เรียกว่าแกงเวียนเพราะเวียนกันไปแต่ละบ้านช่วยกันดูแลวัดแต่ปัญหาก็คือบางหมู่บ้านไม่มีกำลังพอที่จะดูแลแม้กระทั่งการใส่บาตรพระบิณฑบาตได้แค่ข้าวสวยไข่ต้มและเงินอีก20 บาททำให้ไม่พอจ่ายค่าน้ำค่าไฟวัดค่าของใช้ส่วนตัวยังไม่พอเลยบางวัดมีหลวงตารูปเดียวหรือทอดกฐินทอดผ้าป่าก็มีเฉพาะคนในพื้นที่ทางโครงการเล็งเห็นถึงความลำบากจึงเป็นจุดเริ่มต้นของการถวายสังฆทานพระในภาคใต้ขึ้นเริ่มต้นจาก200 กว่าวัดโดยถวายทั้งข้าวสารอาหารแห้งและปัจจัยอีกจำนวนหนึ่งซึ่งอาจจะไม่มากเท่าไหร่แต่สำหรับวัดเล็กๆก็เป็นการปลดกังวลเรื่องค่าน้ำค่าไฟไปเลยที่สำคัญที่สุดที่ทำให้เตยรู้สึกทึ่งคือการถวายสังฆทานนี้ทำให้วัดร้างน้อยลงเพราะทางโครงการจะถวายสังฆทานแก่เจ้าอาวาสวัดเพราะฉะนั้นหากประสงค์จะรับ
ก็ต้องรับหน้าที่เป็นเจ้าอาวาสด้วยเตยฟังมาถึงตอนนี้ที่ประทับใจก็ส่วนหนึ่งแต่ก็มีคำถามเกิดขึ้นในใจอีกเหมือนกันว่าทำไมพระทั้งหลายท่านถึงยังอยู่ที่นี่ไปที่อื่นที่ทำประโยชน์ต่อพระศาสนาได้แถมปลอดภัยต่อชีวิตจะไม่ดีกว่าหรอหลวงพี่นพท่านตอบว่าเพราะใจตัวเดียวเลยมีใจที่จะอยู่ก็มีความสุขดีแล้วไม่ได้ต้องการอะไรมากกว่านี้ติดอย่างเดียวค่าน้ำค่าไฟพอมีโครงการถวายสังฆทานปุ๊บท่านก็อยู่ได้อย่างไร้กังวลอยู่ที่นี่ไม่ได้ลาภสักการะไม่ได้มีใครมายกยอปอปั้นหลวงพี่ท่านจึงนับถือใจของเจ้าอาวาสทุกรูปที่นี่มากท่านยังบอกต่อว่าถ้าอย่างนั้นหลวงพี่อยากให้พวกเราได้เจอกับหลวงพ่อสมชายวัดพรหมนิวาสซึ่งท่านเคยเจอเหตุการณ์ความรุนแรงกับตัวเลยแต่ก็ยังอยู่ที่นี่ไปถามท่านเองแล้วจะได้หายสงสัยเรื่องนี้จริงๆเตยไม่ลังเลที่จะตอบตกลงค่ะเช้าวันถัดไปเตยและเพื่อนๆไหนๆก็อุตส่าห์มาที่นี่เลยอาสาไปเป็นเด็กวัดตามพระอาจารย์ไปบิณฑบาตซึ่งพักหลังพระสามารถบิณฑบาตได้แล้วโดยจะมีทหารมาคอยคุ้มกันบางวันมีบางวันก็ไม่มีเราจึงได้เป็นทั้งเด็กวัดและได้คอยคุ้มครองพระด้วยออกจากที่ศูนย์อบรมประมาณตี 5:45 นั่งรถไปยังหมู่บ้านชาวพุทธอยู่ไกลจากที่นี่หลายกิโลชาวบ้านต่างมายืนรอหน้าบ้านและมีการตักบาตรคล้ายกันคือมีข้าวสวยหุงใหม่ๆตักใส่บาตรและแยกกับข้าวถุงนมน้ำใส่ในถุงพลาสติกแต่ละบ้านมีการจัดตกแต่งระหว่างการใส่บาตรบางบ้านถือมาใส่เฉยๆบางบ้านมีเก้าอี้โต๊ะตักบาตรบางบ้านก็มีลูกสมุนมาคอยอารักขามากมายเป็นบรรยากาศที่น่ารักจริงๆท่านต้องนั่งรถเพราะบ้านแต่ละหลังห่างๆกันแต่ก็เป็นเส้นทางประจำที่รู้กันท่านไม่เคยขาดการบิณฑบาตเลยสักวันเพราะหากไม่มาก็เท่ากับว่าชาวบ้านไม่ได้ใส่บาตรเลยและเตยได้ไปกราบหลวงพ่อวัดพรหมนิวาสตามที่นัดหมายไว้ท่านไม่ใช่คนที่นี่เป็นคนปราจีนบุรีแต่มาเป็นเจ้าอาวาสที่นราธิวาสตั้งแต่ปี 48ตรงนี้เมื่อก่อนมีชาวพุทธอยู่5บ้านนะแต่ปัจจุบันนี้วันนี้นะมีอยู่3บ้านแล้ว มีอยู่3บ้านแล้วตรงนู้นที่ขายก๋วยจั๊บบ้านหนึ่งแล้วก็เลยไปนั้นบ้านหนึ่งแล้วก็นี่บ้านหนึ่งท่านบอกว่าตั้งแต่มาปีแรกก็เจอเหตุการณ์เลยคือพระลูกวัดไปบิณฑบาตหน้าวัดก็โดนวางระเบิดทหารที่อารักขาขาขาด2ข้างแต่พระปลอดภัยพอได้ต้นกฐินบังสะเก็ดระเบิดไว้หลังจากนั้น1 ปีท่านพาพระลูกวัดออกไปบิณฑบาตในตลาดสถานการณ์ก็เกิดขึ้นอีกครั้งถูกระเบิดที่ฝังไว้ที่ท่อระบายน้ำทหารและพระลูกวัดบาดเจ็บสาหัสท่านรู้สึกตัวขึ้นมาอยู่ในท่านั่งสมาธิบอกให้พระลูกวัดทำภาวนาเพื่อลดความเจ็บปวดตอนแรกท่านคิดว่าตัวเองไม่เป็นอะไรเพราะว่าไม่เจ็บแต่ลุกขึ้นไม่ได้เพราะสะเก็ดระเบิดเจาะเข้าที่ขาทะลุไปอีกข้างหนึ่งและโดนสะเก็ดที่ท้ายทอยโชคดีที่เข้าตรงเยื่อหุ้มสมองทำให้ไม่โดนจุดสำคัญรักษาตัวได้พักหนึ่งต้องออกมารับกฐินแล้วกลับไปรักษาตัวต่อแต่อีกวันมีคนกวาดขยะเจอเหตุการณ์ระเบิดอีกหลวงพ่อจึงขอมารักษาตัวที่วัดเพื่อให้ทางโรงพยาบาลมีที่ว่างรักษาผู้ที่ฉุกเฉินกว่าต่อไปพอเจอเหตุการณ์แบบนี้ญาติพี่น้องของท่านก็ขอให้กลับเถอะจะไปวัดไหนหรืออยู่วัดที่บ้านก็ได้แต่คำตอบของท่านคือญาติพี่น้องก็นิมนต์ให้กลับอุปชฌาย์อาจารย์ก็บอกให้กลับเถอะปลอดภัยดีถ้าอยู่ที่นั่นเดี๋ยวตายก็เลยถามเขากลับไปว่าอยู่วัดนั้นแล้วตายไหมให้เขาไปหาวัดที่อยู่แล้วไม่ตายเขาบอกไม่มีอยู่ที่ไหนก็ตายบอกถ้าอยู่ที่ไหนก็ตายก็ขออยู่ทำงานในพื้นที่เพราะงานยังไม่เสร็จจนกระทั่งแม่ตัวเองนั้นสงสัยว่าทำไมท่านไม่กลับตอนขึ้นไปเยี่ยมท่านก็ขอตามลงมาดูได้อาทิตย์หนึ่งไปถึงท่านบอกแม่ขอบวชชีก็เลยเช้าขึ้นมาก็จัดการบวชชีให้ท่านก็อยู่ที่นี่จนทั้งเสียชีวิตอยู่ที่นี่กระดูกท่านอยู่ตรงปฏิท่านหลวงพ่อไปเยี่ยมหมู่บ้านชุมชนเนี่ยแวะเข้าไปเห็นวัดแล้วก็แวะเข้าไปเจอชาวบ้านคนเฒ่าคนแก่จุดธูปไหว้พระประธานอยู่แล้วก็ไปยืนแล้วก็ถามพอเขากราบพระเสร็จอะไรเสร็จแล้วก็ถามว่าโยมกุฏิพระอยู่ตรงคนเฒ่าคนแก่หันมาเห็นเราท่านก็ร้องไห้แล้วก็ถามว่าโยมร้องไห้ทำไมบอกไหว้หลวงพ่ออธิษฐานขอว่าให้มีพระมาเขาบอกว่าวัดนี้ไม่มีพระแต่ชาวบ้านนั้นก็ถึงเวลาวันพระก็หิ้วปิ่นโตมาไหว้พระบูชาพระแล้วก็วิรัตศีลก็นั่งคุยกันว่าเย็นก็กลับบ้านบางหมู่บ้านเราถามว่าโยมไม่มีพระแล้วโยมสร้างไว้ทำไมท่านบอกว่าสร้างไว้รอพระมันก็เป็นเรื่องที่น่าสะเทือนใจที่ว่าคนแก่ถ้ามีพระอยู่เนี่ยจะไม่หนี
ผูกพันกับพระจะห่วงพระกลัวพระไม่ได้มีอาหารขบฉันความเป็นอยู่จะไม่สะดวก พวกรั้วลวดหนามที่เห็นในข่าวแต่สังเกตว่าที่หน้าวัดนี้ไม่มี หลวงพ่อไม่กลัวหรอคะ ท่านบอกว่านึกถึงชาวพุทธต่างถิ่นที่ผ่านไปผ่านมาจะใจไม่ดีหดหู่เหมือนที่นี่มีความรุนแรงพระอยู่วัดแต่เหมือนอยู่เรือนจำคนจะไม่กล้าเข้าท่านยังอุตส่าห์นึกถึงใจของคนต่างถิ่นทั้งที่ท่านเองก็ลำบากไม่น้อยไม่แปลกใจที่หัวใจของท่านยิ่งใหญ่จนหลวงพี่นพอยากให้เตยได้รับรู้เรื่องราวของท่านจากปากนั่นเองหลังพูดคุยกับหลวงพ่อเสร็จเราเลยไปทานอาหารอร่อยๆเพื่อเป็นการบรรเทาบรรยากาศที่ได้รับรู้เรื่องราวอันหนักอึ้งติ่มซำร้านดังของขึ้นชื่อของคนที่นี่ที่สำคัญคือจะต้องเก็บชาร์จใต้ให้ได้ทุกร้านสังเกตว่าคนไม่ค่อยพลุกพล่านเท่าไหร่เจ้าของร้านมาพูดคุยกับเราว่าช่วงนี้คนไม่ค่อยออกมานอกบ้านเพราะเพิ่งเกิดเหตุการณ์ระเบิดไปที่สุขีรินทร์ไกลจากนี่ไหมคะสุขีรินทร์เหรอคะก็หลายโลอยู่นะเป็นชั่วโมงไหมเป็นชั่วโมงมันจะเป็นที่ท่องเที่ยวที่เขาทำเป็นมันจะมีน้ำตกแล้วก็มันจะมีร่องแยกจะมีคนเริ่มไปเที่ยวสุขีรินทร์เยอะนะลูกช่วงนี้เพราะว่ามันเป็นแหล่งธรรมชาติระเบิดไปไม่กี่วันแต่คงจะไม่มีอะไรแล้วแหละมันระเบิดไปแล้วไงจากนั้นเตยไปดูสถานที่จัดงานถวายสังฆทาน323วัดที่อำเภอตากใบไกลจากตัวเมืองประมาณ40กิโลเมตรยิ่งไกลก็จะเจอด่านทหารที่ถี่ขึ้นเรื่อยๆถึงวัดบุญนารามการเตรียมงานน่าจะเกือบเสร็จแล้วเพราะงานจะจัดวันพรุ่งนี้แต่ขออนุญาตดูเทธรรมต่างๆที่ขนมาอยู่ในสภาพสมบูรณ์ดีมีทั้งผงซักฟอกทิชชู่น้ำยาล้างจานโฟมโกนหนวดที่โกนหนวดซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นและได้ช่วยเหลืองานอีกเล็กๆน้อยๆที่ทำได้เจอพระอาจารย์บุญเอื้อนที่เจอท่านตั้งแต่วันขนของท่านบอกว่าเดี๋ยวจะพาไปเจอหลวงพ่อเจ้าอาวาสให้ได้เพราะท่านเป็นเจ้าภาพในการจัดงานครั้งนี้ทั้งเตรียมสถานที่เตรียมโต๊ะจีนเลี้ยงภัตตาหารพระและชวนญาติโยมถวายอาหารกันตั้งแต่วันเตรียมงานเริ่มต้นยังไงก่อนล่ะอาตมามาอยู่นี่พศ2535ก็ชาวบ้านช่วยตลอดแล้วแต่จะทำอะไรขึ้นมาหลายรุ่นแล้วที่จากไปหลายรุ่นที่อยู่แล้วก็ทุกคนก็ช่วยกันดียอมรับโดยอาตมาภูมิใจตรงนี้แหละชาวบ้านก็แตกตื่นกันดีลูกนี้ก็มีความสุขกันแล้วยิ้มที่ได้เห็นพระเยอะๆมาประมาณ400รูปได้แล้วทำโต๊ะไว้90โต๊ะแต่รู้สึกอารมณ์ดีที่ได้คุยกับหลวงพ่อมากเลยค่ะท่านพูดไม่ค่อยเก่งถามคำตอบคำถามแต่ว่าจะให้หลวงพ่อพูดอะไรต่อแต่ถามว่าทำไมหลวงพ่อถึงอยู่ท่านก็ตอบอย่างอารมณ์ดีว่าเคยไปอยู่ที่อื่นแล้วชาวบ้านเหมารถทัวร์ไปรับกลับมาแต่ว่าไม่ใช่เหตุผลแค่นั้นหรอกเพราะความสุขและความภาคภูมิใจในการทำหน้าที่เจ้าอาวาสฉายผ่านทางแววตาท่านรักพระเนรและชาวบ้านและทุกคนก็รักท่านมากด้วยเช้าวันงานมาถึงแต่เห็นหลวงพ่อมายืนยิ้มรับตั้งแต่เช้าท่านบอกว่าลงมาดูงานตั้งแต่ตี 4ชาวบ้านได้ชวนเรามาทานข้าวต้มร้อนๆรองท้องอีกส่วนหนึ่งก็มาบริการชากาแฟจากนั้นเป็นพิธีตักบาตรแต่สังเกตเห็นว่ามีทหารมาช่วยรักษาความปลอดภัยด้วยอุ่นใจจังค่ะแต่เตยจะอยู่ห่างๆทหารไว้ช่วงสายพระเจ้าอาวาสจาก4จังหวัดค่อยๆทยอยมาจนเต็มพื้นที่ท่านคงมีความคุ้นเคยกันพอสมควรพอได้เห็นหน้าค่าตากันมาตั้งแต่มีโครงการ169ครั้งตลอด20ปีการมาแต่ละครั้งหลวงพ่อเจ้าอาวาสบอกว่ามากินกาแฟกันแต่นัยยะลึกๆคือจะได้เห็นว่าใครยังอยู่ใครจากไปเป็นความผูกพันของลูกพระพุทธเจ้าเดียวกันแต่ไปทางเดียวรูปเดียวเพื่อทำหน้าที่อันยิ่งใหญ่โดยมีสิ่งตอบแทนเดียวคือความสุขและความภาคภูมิใจที่ได้เป็นศูนย์รวมใจของชาวพุทธที่นี่เตยได้สวดมนต์รับพรและยังมีการมอบทุนให้คุณครูที่อยู่ที่นี่ก่อนจะถวายสังฆทานด้วยเป็นการทำบุญที่อิ่มเอิบตั้งแต่ก่อนทำขณะทำและหลังทำพอรู้ว่าปัจจัยที่เราทำบุญมาจะนำไปใช้อย่างคุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์ขากลับพวกเราอยากกินข้าวยำแต่ตามหาร้านกันนานมาก
เป็นความรู้ใหม่อีกว่าข้าวยำเขานิยมกินกันเฉพาะแค่ตอนเช้าโชคดีที่มีร้านในเมืองที่ยังขายอยู่พวกเรา3 คนกินกันไป3 จานสั่งทั้งข้าวหมกไก่และพะแนงเนื้อรวมแล้ว5 จานคิดราคามา95 บาทค่าครองชีพที่นี่ถูกมากนี่ซื้อกาแฟในเมืองกรุงไม่ได้แก้วหนึ่งด้วยซ้ำถือเป็นอีก1เรื่องราวดีๆของวันค่ะตกคนละ32 บาทตกใจกับราคาอาหารการมาครั้งนี้ประทับใจและได้รับรู้อะไรหลายๆอย่างที่บางส่วนไม่สามารถเล่าผ่านวิดีโอได้ถ้าเตยเป็นหมอคงจะขออัลตราซาวด์หัวใจของพระที่นี่ไม่รู้ว่าทำจากเนื้อหรือหินภูเขาไฟทำไมท่านถึงทนกับสถานการณ์ที่เสี่ยงภัยได้ขนาดนี้อย่างไรก็ตามเตยขอเป็นกำลังใจให้พระและทุกๆคนใน4 จังหวัดชายแดนเสี่ยงภัยขอให้เหตุการณ์สงบเร็วๆและผ่านทางโครงการถวายสังฆทานครั้งนี้จึงได้มาเห็นขั้นตอนการทำงานการแบ่งสรรปันส่วนแล้วพระท่านได้ประโยชน์จริงๆหากทำเพียงลำพังคงจะทำได้ไม่กี่ครั้งแต่หากชาวพุทธร่วมใจกันก็จะทำได้อย่างยั่งยืนต่อไปถ้ามีงานตักบาตรทั่วไทยเตยจะไม่พลาดแน่นอนค่ะและเชื่อว่าทุกคนที่ได้ฟังก็คงไม่พลาดเช่นกันคืนนี้คงนอนไม่หลับไม่รู้ว่าเป็นฤทธิ์ของชาใต้หรือว่าความอิ่มเอมใจที่ได้ทำบุญกับพระพุทธศาสนาในเวลาที่มีภัยเช่นนี้เอาบุญมาฝากทุกคนเลยนะคะ